ครับจากนั้นติดครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะก็จะมีไม้ด้วยกันทั้งหมด5ชิ้นนะครับโดยที่ชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับเท่ากันนะครับนะอยู่ที่ขนาด30เซนคูณ 8.5 นะครับกว้าง 8.5 เซนนะครับนะแล้วก็ชิ้นนี้นะครับ10เซนนะครับ10เซนนะกว้างก็ 8.5 เช่นกันนะครับชิ้นนี้นะครับ 7.5 เซนนะครับยาว 7.5 เซนนะครับกว้างก็ 8.5 นะครับนะชิ้นนี้ก็เท่ากันเลยครับนะเสร็จแล้วตะขอไว้คล้องกุญแจนะครับมาเนี่ยจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับนะหน้าตาเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับนะแต่มาดัดนิดนึงดัดเพื่อให้เป็นที่คล้องกุญแจได้นะครับแล้วก็หูแขวน2 อันนะครับแล้วก็อุปกรณ์พวกตะปูเกลียวพวกอะไรพวกนี้นะครับนะนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็พระเอกเลยครับกาวร้อนครับเรามาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกนะครับหาหน้าไม้ที่หน้าสวยๆหน่อยนะครับนะแล้วก็วางอย่างนี้ครับประมาณ3 เซนนะครับ3 เซนแล้วก็ติดกาวครับแล้วรอให้กาวแห้งสักพักหนึ่งนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับเราก็ยิงตะปูเกลียวนะเราก็ยิงตะปูเกลียวใส่ไปสัก2-3 ตัวนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับก็ติดตั้งห่วงนะครับจุดนี้แต่ก่อนติดตั้งต้องเจาะนำก่อนนะครับไม่งั้นไม้จะแตกจะให้อยู่ก็ของ3 เล่มอันนี้เราก็ไปติดตั้งกันเลยครับจากนั้นติด